ตัวนี้เป็นหลิวอ่างนะครับตัวนี้เป็น3 กุกนะนี่เลยอันนี้หลิวอ่างอันนี้3 กุกอันนี้3 กุกเสียงเล็กนะครับอันนี้3 กุกว่างนี่เลยตัวนี้เป็น3 กุกป่าร้อยนะครับนี่เลยตัวนี้เป็นหลิวตันขว่างป่าร้อยแล้วก็ตัวนี้เป็นลูก25นะครับ3 กุกตัวนี้ตัวนี้3 กุกเต็มนะครับตัวนี้เป็น3 กุกอ่างตลอดเรียกดูเจ้าหลิวครับเจ้าหลิวอ่างตัวนี้เป็น3 กุกเต็มคูอ่างนะไออ่าง4 5 6 คำที่ผมเอามาจากวัดห้วยด้วนครับตัวนี้นี่เลยที่ผมไปซื้อมาจากวัดห้วยด้วนนะที่ซื้อหลักทรัพย์แล้วก็3 กุกแล้วก็อ่างตลอดที่ซื้อมา3 ตัวนะครับนี่เลยตัวนี้เป็นป่าร้อยนะครับนี่เลยแล้วตัวนี้เป็นหลิวตันขว่างมาเดี๋ยวเรามาชม3 กุกเสียงใหญ่กันเลยกันนะจ๊ะ